สวัสดีค่ะแฟนๆ QMM Podcast ทุกคนกลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะวันนี้มุกไม่ได้มาคนเดียวแต่มุกมาพร้อมกับเข็มทิศแผนที่และรองเท้าบูทที่พร้อมจะลุยโคลนมากค่ะโอ้โหมุกครับจัดเต็มขนาดนี้จะไปเดินป่าที่ไหนเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้ฟังผมพี่ต้นคนเดิมครับเห็นมุกเตรียมตัวขนาดนี้แสดงว่าหัวข้อวันนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่แน่นอนค่ะพี่ต้นเพราะวันนี้มุกจะชวนพี่ต้นและคุณผู้ฟังทุกคนปีนขึ้นไปบนเทือกเขาที่สูงที่สุดในตุรกีเพื่อตามหาสิ่งประดิษฐ์ที่เก่าแก่ที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกใช่แล้วค่ะเรากำลังจะพูดเรื่อง The Search for Noah's Ark หรือการตามหาเรือโนอาห์นั่นเองๆเรื่องนี้คือจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการโบราณคดีสายศรัทธาเลยนะมุกเป็นปริศนาที่เชื่อมโยงทั้งธรณีวิทยาประวัติศาสตร์และความเชื่อเข้าด้วยกันพี่บอกเลยว่าวันนี้ข้อมูลเรายาวเหยียดเพราะมันมีทั้งหลักฐานที่ดูจริงและทฤษฎีที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยล่ะดีเลยค่ะงั้นก่อนจะไปดูว่าเขาเจอกันที่ไหนมุกอยากย้อนความเชื่อกันหน่อยพี่ต้นคะในฐานะที่พี่สายข้อมูลเรือโนอาห์ในจินตนาการของคนทั่วไปกับในคัมภีร์จริงๆมันต่างกันไหมคะต่างกันมากมุกภาพจำเรามักจะเป็นเรือไม้ทรงหัวโค้งๆมีสัตว์ยื่นหัวออกมาจากหน้าต่างใช่ไหมแต่ในคัมภีร์ปฐมกาลบรรยายไว้เป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมขนาดยักษ์ครับมุกลองจินตนาการถึงตู้คอนเทนเนอร์ขนาดมหึมาที่ทำจากไม้ยาว300ศอกกว้าง50ศอกและสูง30ศอกศอกล่ะคะหน่วยวัดโบราณนี่นาถ้าแปลงเป็นเมตรมันจะประมาณไหนคะพี่ต้นถ้าใช้หน่วยศอกสามัญโบราณเรือจะยาวประมาณ135ถึง150เมตรครับมุกกว้าง22เมตรและสูง13เมตรมีทั้งหมด3ชั้นพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดน่ะมากกว่า 40,000 ตารางเมตรซึ่งเพียงพอที่จะบรรจุสัตว์นับหมื่นตัวพร้อมเสบียงสำหรับ1ปีเต็มๆได้เลยพี่ต้นคะแต่น้ำท่วมมิดยอดเขาทั่วโลกเนี่ยในแง่วิทยาศาสตร์มันเป็นไปได้จริงๆเหรอคะน้ำมาจากไหนเยอะแยะขนาดนั้นนี่คือจุดที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันมานานมุกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือ The Black Sea Deluge Hypothesis ของนักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเขาเสนอว่าเมื่อ 7,000 ปีก่อนน้ำจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเกิดดันทะลุช่องแคบบอสฟอรัสเข้ามาในทะเลดำอย่างรุนแรงทำให้น้ำสูงขึ้นวันละหลายฟุตทั่วหมู่บ้านคนโบราณทั้งหมดโหถ้ามุกเป็นคนยุคนั้นแล้วเห็นน้ำท่วมบ้านท่วมภูเขาที่รู้จักจนมิดมุกก็ต้องคิดว่ามันท่วมโลกแน่ๆเลยค่ะใช่ครับและนั่นอาจจะเป็นที่มาของความจำร่วมกันของมนุษย์เพราะไม่ว่าจะเป็นชาวซูเมเรียนชาวอียิปต์หรือแม้แต่ชาวพื้นเมืองในอเมริกาต่างก็มีตำนานน้ำท่วมโลกเหมือนกันหมดแต่วันนี้เราจะโฟกัสที่ซากเรือซึ่งเชื่อกันว่าไปจอดนิ่งสนิทอยู่ที่เทือกเขาอารารัตใครอ่านเจอเรื่องของนักบินในช่วงสงครามโลกค่ะพี่ต้นเขาบอกว่าตอนบินผ่านยอดเขาอารารัตเขาเห็นวัตถุรูปเรืออยู่ใต้ฐานน้ำแข็งเรื่องนี้จริงแค่ไหนคะมีหลายเคสเลยมุกเคสที่ดังที่สุดคือฟลาดิเมียร์ รอสโควิสกี้นักบินชาวรัสเซียในช่วงสงครามโลกครั้งที่1เขาอ้างว่าเขาเห็นซากเรือขนาดใหญ่ที่แตกครึ่งอยู่ริมทะเลสาบน้ำแข็งบนยอดเขาเขาบอกว่าเขาเห็นโครงสร้างที่เป็นคานไม้ชัดเจนมากเลยGasp แล้วทำไมเขาไม่ไปถ่ายรูปหรือเก็บหลักฐานมาล่ะคะเขาบอกว่าเขารายงานไปยังพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2แห่งรัสเซียและมีการส่งทีมสำรวจไปแล้วด้วยนะแต่ดันเกิดการปฏิวัติรัสเซียขึ้นเสียก่อนหลักฐานเหล่านั้นเลยหายสาบสูญไปพร้อมกับราชวงศ์โรมานอฟกลายเป็นปริศนาคาใจนักสำรวจรุ่นหลังมาจนถึงทุกวันนี้โหเหมือนพล็อตหนังแนวตามล่าสมบัติเลยค่ะแล้วภาพถ่ายจากดาวเทียมล่ะคะที่เขาชอบแชร์กันในเน็ตว่าเห็นเป็นเงาดำๆบนเขานะคะอันนั้นเรียกว่าอารารัตอโนมาลีครับมุกเป็นภาพที่ถ่ายจากดาวเทียมจารกรรมและเครื่องบิน U2 ของสหรัฐในช่วงปี 1949 มันเป็นวัตถุที่มีรูปทรงเรขาคณิตชัดเจนเกินกว่าจะเป็นหินธรรมชาติตั้งอยู่บนขอบด้านตะวันตกเฉียงเหนือของยอดเขาอารารัตหลายคนเชื่อว่านั่นคือส่วนหนึ่งของเรือที่ถูกน้ำแข็งกัดเซาะจนโผล่แล้วมีใครเคยปีนขึ้นไปถึงแล้วได้ของจริงติดมือกลับมาบ้างไหมคะแบบที่ไม่ใช่แค่รูปถ่ายนะคะต้องพูดถึงเฟอร์นาน นาวาร่าครับมุกนักสำรวจฝรั่งเศสในปี 1955 เขาพาลูกชายปีนขึ้นไปบนเขาการารัตในท่ามกลางสภาพอากาศติดลบเขาเล่าว่าเขาต้องหย่อนตัวลงไปในรอยแตกของน้ำแข็งแล้วใช้ขวานจามลงไปจนเจอกับไม้โอ๊กดำที่ถูกถากเป็นรูปทรงโดยฝีมือมนุษย์เจอไม้บนยอดเขาที่มีแต่น้ำแข็งเนี่ยนะคะแล้วเขาได้เอาออกมาไหมคะตัดออกมาได้ชิ้นหนึ่งครับยาวประมาณ5ฟุตเขาดีใจมากและส่งไปตรวจอายุคาร์บอนที่แลบหลายแลบผลออกมาน่าสนใจมากมุกบางแลบบอกว่าไม้นี้มีอายุ 5,000 ปีซึ่งตรงกับยุคของโนอาห์เป๊ะเลยว้าวเย่งั้นก็จบข้อสงสัยแล้วสิคะช้าก่อนมุกห้องแลบอื่นๆในเวลาต่อมากลับตรวจพบว่าไม้อาจจะมีอายุแค่ 1,500 ปีซึ่งอยู่ในยุคไบเซนไทน์นักวิจารณ์เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นไม้จากอารามโบราณที่พระสมัยก่อนสร้างไว้บนเขาเพื่อระลึกถึงโนอาห์ก็ได้ไม่ใช่เรือจริงๆอ้าว
หักมุมเฉยเลยนะคะพี่ต้นเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ใจร้ายจังชอบมาขยี้ความฝันแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดยังไม่หมดมุกถ้าการปีนยอดเขามันยากไปเราย้ายมาดูที่พื้นราบแต่สูงกว่าน้ำนิดหน่อยที่นี่เรียกว่าดูรุปินาในปี 1959 กัปตันกองทัพอากาศตุรกีถ่ายภาพทางอากาศเจอรอยพิมพ์รูปเรือขนาดมหึมาอยู่บนเนินเขาอ๋อมุกเห็นรูปแล้วค่ะมันเหมือนเรือสำเภาลำใหญ่ที่ฝังอยู่ในดินเลยมีขอบเรือชัดเจนมากเลยอันนี้แหละที่เขาบอกว่ามีคนชื่อรอนไวแอตไปสำรวจใช่ไหมคะใช่ครับรอนไวแอตทุ่มเทชีวิตให้ที่นี่มากครับเขาใช้เครื่องสแกนดินหรือ ground penetrating radar แล้วพบว่าใต้ดินนั้นมีโครงสร้างเป็นเส้นขนานกันเหมือนคานเรือและที่เด็ดที่สุดคือเขาเจอสิ่งที่เชื่อว่าเป็นหมุดเหล็กเน็ตถนนไม้ติดกันครับยุคนั้นมีเหล็กแล้วเหรอคะไหนว่ายุคหินยุคสำริดไงคะนั่นคือข้อโต้แย้งหลักเลยมุกถ้าโนอาห์ใช้เหล็กจริงๆแสดงว่าอารยธรรมก่อนน้ำท่วมโลกต้องก้าวหน้ากว่าที่เราคิดมากเลยแถมรอนยังเจอหินสมอเรือหรือหินท่อรองกระดามลำตั้งเรือขนาดยักษ์ที่มีการเจาะรูไว้ด้านบนกระจายอยู่รอบๆบริเวณนั้นด้วยมุกนักภาพตามนะคะเรือลำใหญ่ลอยคว้างกลางพายุแล้วก็ทิ้งสมอหินลงไปเพื่อพยุงให้เรือไม่พลิกคว่ำพอเจอยอดเขาก็ไปเกยติ้นอยู่ตรงนั้นโหภาพชัดมากเลยค่ะพี่ต้นมุกแอบไปอ่านในกระทู้ลึกลับมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลบางประเทศเจอซากเรือโนอาห์นานแล้วแต่ไม่ยอมบอกชาวโลกเพราะกลัวว่ามันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์หรือส่งผลกระทบต่อศาสนาพี่ว่ามีมูลไหมคะเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนเสมอครับมุกพื้นที่รอบเขาอารารัตเป็นเขตทหารที่เข้มงวดมากเพราะมันอยู่ติดชายแดนตุรกีอาร์เมเนียและอิหร่านการจะขออนุญาตเข้าไปขุดเจาะจริงๆจังๆแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับหรือว่าใต้ภูเขานั้นมีอะไรที่มากกว่าซากเรือแบบเทคโนโลยีโบราณหรืออะไรแบบนั้น อันนั้นก็น่าจะไปไกลถึงระดับหนังตระกูลมาเวลและมุกแต่ในทางวิชาการที่ตุรกีประกาศให้เขตดุรุปูนาเป็นอุทยานแห่งชาติก็ถือว่าเป็นการยอมรับในไหนว่าพื้นที่นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แต่เขาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเป็นเรือจริงๆหรือเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่เรียกว่าการไหลของดินหรือ Earth Flow ครับขยับจากเรื่องหาซากเรือมาเรื่องไลฟ์สไตล์บนเรือกันบ้างค่ะพี่ต้นมุกสงสัยจริงๆว่าสัตว์ตั้งเยอะแยะโนอาห์กับครอบครัวแค่8คนจะเอาอยู่ได้ยังไงเรื่องสัตว์เรื่องอาหารอีกล่ะคะ เป็นคำถามที่นักวิจารณ์ชอบยกมาโจมตีเลยละมุกแต่กลุ่มคนที่เชื่อเรื่องนี้เขาทำวิจัยจริงจังมากนะเขาบอกว่าโนอาห์อาจจะเน้นสัตว์ที่ยังไม่โตเต็มวัยเพื่อประหยัดพื้นที่และอาหารอ๋อเอาลูกช้างไปแทนที่จะเอาช้างตัวเต็มวัยไปฉลาดมากค่ะส่วนเรื่องการทำความสะอาดเขาวิเคราะห์โครงสร้างเรือว่าอาจจะมีระบบระบายอากาศตามช่องเปิดด้านบนและใช้ระบบพื้นลาดเอียงเพื่อให้สิ่งปฏิกูลไหลลงไปรวมกันที่เดียวหรืออาจจะมีสัตว์จำพวกแมลงที่ช่วยวิธีกำจัดของเสียตามธรรมชาติคือถ้ามองในแง่การบริหารจัดการมันคือโครงการโลจิสติกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฟังแล้วมุกรู้สึกว่าโนอาห์ไม่ใช่แค่คนที่มีศรัทธานะคะแต่เขาต้องเป็นวิศวกรและนักจัดการตัวยงเลยมุกมีคำถามหนึ่งที่คาใจมากและมุกเชื่อว่าพวกนักจับผิดหรือสายวิทยาศาสตร์จ๋าๆต้องถามแน่ๆคือเรื่องโครงไม้ค่ะมุกกำลังจะพูดถึงเรื่องขีดจำกัดของไม้ใช่ไหมล่ะใช่ค่ะคือมุกไปอ่านมาว่าในประวัติศาสตร์การต่อเรือของมนุษย์เนี่ยเรือไม้ที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้คือเรือไวโอมิงของอเมริกาซึ่งยาวแค่ประมาณ100 ถึง 110 เมตรเองนะพี่ต้นแถมตอนออกทะเลจริงขนาดมีเหล็กช่วยดัดค้ำไว้เรือยังบิดหรือว่า flexing จนน้ำรั่วซึมตลอดเวลาแล้วเรือโนอาห์ที่ยาว150 เมตรแถมไม่มีเทคโนโลยีเหล็กสมัยใหม่จะไม่แตกกระจายกลางคลื่นยักษ์เหรอคะเป็นการตั้งข้อสังเกตที่ฉลาดมากมุกนี่คือจุดที่วิศวกรทางเรือมักจะใช้หักล้างตำนานนี้เพราะตามหลักฟิสิกส์เมื่อเรือยาวขึ้นแรงเค้นที่เกิดทำต่อลำเรือเวลาเจอคลื่นสูงมันจะมหาศาลมากไม้จะรับแรงดึงและแรงอัดไม่ไหวจนเกิดอาการที่เรียกว่า hocking and sagging หรือลำเรือแอนไปมาจนรอยต่อแยกออกนั่นไงคะถ้าไม้บิดจนรอยต่อแยกน้ำก็ท่วมเรือสิคะแบบนี้โนอาห์กับสัตว์ทั้งหลายก็จมน้ำสิคะแต่ฟังนะมุกฝ่ายที่สนับสนุนหรือนักวิจัยสาย Biblical Archaeology เขาโต้แย้งกลับด้วยประเด็นที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าเรากำลังเอาบรรทัดฐานการต่อเรือยุคศตวรรษที่ 19 ไปตัดสินเทคโนโลยีลึกลับยุคก่อนน้ำท่วมโลกเทคโนโลยีลึกลับเหรอคะพี่ต้นหมายถึงอะไรคะ 1. คือเรื่องเทคนิคการเข้าไม้มุกลงนึกถึงปราสาทญี่ปุ่นโบราณหรือวัดไม้ในจีนที่ไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวแต่ทนแผ่นดินไหวได้สิครับเขาเชื่อว่าโนอาห์อาจจะใช้เทคนิคการเข้าสลักไม้แบบ Mortise and Tenon หรือรูเดือยที่ซับซ้อนมากและถี่ยิบตลอดลำเรือ
ซึ่งจะทำให้ไม้กลายเป็นเนื้อเดียวกันและแข็งแรงกว่าการใช้ตะปูเหล็กเสียอีกอ๋อเหมือนการต่อเลโก้ไม้ที่ล็อกกันแน่นหนาจนไม่ขยับเลยใช่ไหมคะใช่และอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าทึ่งมากคือเรื่องไม้โกเฟอร์หรือไม้โกเฟอร์วูดที่ระบุไว้ในคัมภีร์ซึ่งจนถึงทุกวันนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามันคือไม้ชนิดไหนบางคนบอกว่ามันไม่ใช่ชื่อไม้พันธุ์แต่มันคือกระบวนการเช่นไม้ที่ผ่านการอัดความดันหรือไม้เคลือบยางมะตอยหรือพิชทั้งข้างนอกและข้างในซึ่งนอกจากจะกันน้ำแล้วยังทำหน้าที่เป็นกาวโครงสร้างที่ช่วยซับแรงบิดของลำเรือได้มหาศาลเลยนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงแสดงว่าคนยุคก่อนน้ำท่วมโลกอาจมีองค์ความรู้เกี่ยวกับวัสดุศาสตร์หรือว่า material science ที่เราทำหายไปในพายุครั้งนั้นก็ได้นะคะถูกต้องครับมุกและอย่าลืมนะว่าทรงของเรือโนอาห์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยักษ์เนี่ยมันคือทรงที่เสถียรที่สุดในน้ำที่ปั่นป่วนมันไม่ได้มีไว้เพื่อความเร็วแต่มันมีไว้เพื่อความแข็งแกร่งนักวิจัยเคยเอาโมเดลทรงนี้ไปทดสอบในอุโมงค์ยักษ์ที่ใช้จำลองคลื่นปรากฏว่ามันสามารถรับคลื่นที่สูงกว่า30 เมตรได้โดยไม่พลิกคว่ำเลยนะครับโห30 เมตรนั่นมันสึนามิย่อมๆเลยนะคะพี่ต้นใช่ครับดังนั้นความท้าทายทางเทคนิคที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในสายตาเราวันนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติของช่างม้าในยุคนั้นก็ได้ปริศนาเรื่องไม้บิดจึงเป็นหัวข้อที่ทั้งสองฝ่ายยังสู้กันไม่เลิกจนกว่าเราจะขุดเจอคานเรือของจริงมาวิเคราะห์กันนั่นแหละครับฟังแล้วมุกอยากจะว้าไปดูตอนโนอาห์ตอกไม้ตัวสุดท้ายจริงๆเลยค่ะว่าเขามีเคล็ดลับอะไรกันเมื่อกี้พี่ต้นพูดถึงการเคลือบเรือด้วยยางมะตอยพิชเนี่ยมุกแอบสงสัยว่ายุคนั้นเขามีโรงกลั่นน้ำมันแล้วแหละค่ะหรือเขาไปเอายางมะตอยมาจากไหนกันเป็นคำถามที่ดีมากมุกจริงๆแล้วคนโบราณไม่ได้รอโรงกลั่นครับเพราะในแถบเมโสโปเตเมียหรืออิรักในปัจจุบันมันมีสิ่งที่เรียกว่าบิทูเมนซีฟส์หรือแหล่งยางมะตอยธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินเหมือนน้ำพุเลยนะครับโหผุดขึ้นมาจากดินเลยเหรอคะมันไม่สกปรกเหรอที่สำหรับคนโบราณมันคือทองคำดำเลยมุกในแหล่งโบราณคดีที่ฮิตบนฝั่งแม่น้ำยูเฟรติสมีบ่อยางมะตอยที่ใช้กันมานานกว่า 5,000 ปีจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังใช้กันอยู่นะยางมะตอยพวกนี้พอผุดขึ้นมามันจะเหนียวหนืดและกันน้ำได้แบบ 100%ชาวซูเมเรียนและชาวบาบิโลนเอามาใช้ทำทุกอย่างตั้งแต่เชื่อมก้อนอิฐในหอคอยบาเบลไปจนถึงการยานาวเรือครับอ๋อมุกนึกภาพออกแล้วค่ะเหมือนที่เราเห็นในสารคดีที่เขาเอาเรือตะกร้าสารหรือว่ากัฟฟ้ามาทาอะไรดำๆจนน้ำเข้าไม่ได้ใช่แบบนั้นไหมคะเป๊ะเลยมุกแต่ความลับที่วิศวกรสมัยนี้ทึ่งมากคือเรื่องความยืดหยุ่นมุกลองคิดดูนะถ้าเราใช้กาวที่แข็งกระด้างทารอยต่อไม้เวลาเรือเจอคลื่นแล้วไม้บิดกาวนั้นจะแตกออกใช่ไหมครับใช่ค่ะพอกาวแตกน้ำก็รั่วเข้าเรือทันทีแต่ยางมะตอยธรรมชาติมันมีคุณสมบัติเป็นวิสโคอิลาสติกครับคือมันทั้งเหนียวและยืดหยุ่นในเวลาเดียวกันเมื่อเรือโนอาห์ต้องรับแรงบิดจากคลื่นยักษ์ยางมะตอยที่เคลือบไว้ทั้งข้างในและทั้งนอกจะทำหน้าที่เหมือนข้อต่อที่ขยับได้มันจะยืดหดตามการขยับของไม้โดยไม่หลุดลอกแถมยังช่วยซับแรงกระแทกจากเศษซากที่ลอยมากับน้ำไม่ให้ไม้แตกโดยตรงด้วยนะครับโหนี่มันไม่ใช่แค่เรือไม้ธรรมดาแล้วนะคะพี่ต้นนี่มันคือเทคโนโลยีคอมโพสิตรุ่นบุกเบิกชัดเจนมีทั้งโครงสร้างที่แข็งแรงจากไม้และผิวสัมผัสที่ยืดหยุ่นจากยางมะตอยถูกต้องมุกในคัมภีร์ระบุชัดเจนว่าเจ้าจงยาเรือนั้นทั้งข้างในและข้างนอกด้วยยางมะตอยหรือ Genesis 6/14 คำสั่งนี้แหละคือจุดตัดสินความเป็นความตายเพราะถ้าเคลือบแค่ข้างนอกแรงดันน้ำข้างในอาจจะทำให้เรือพังแต่การเคลือบ2ชั้นทำให้เรือกลายเป็นเหมือนถังสุญญากาศที่ไม่มีทางรั่วได้เลยนะครับฟังแล้วมุกยิ่งรู้สึกว่าทุกรายละเอียดในตำนานนี้มันมีเหตุผลรองรับทางวิศวกรรมซ่อนอยู่จริงๆนะคะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆใช่ครับและสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือในการสำรวจที่ดูรุปูนานักสำรวจบางคนอ้างว่าเขาเจอชิ้นส่วนที่ดูเหมือนหินสีดำแต่พอเอาไปตรวจกลับพบว่ามันคือยางมะตอยเข้มข้นที่มีเศษไม้ฝังอยู่ข้างในซึ่งถ้าเป็นจริงนี่จะเป็นหลักฐานที่ทรงพลังที่สุดว่ามีการสร้างเรือขนาดใหญ่ที่นี่จริงๆเลยนะครับยิ่งฟังยิ่งอยากไปขุดเองเลยค่ะพี่ต้นเพื่อจะเจอซากไม้เคลือบยางมะตอยติดมือกลับมาบ้างเมื่อกี้เราคุยกันว่าเรือไม้ที่ยาวเกิน100 เมตรมันสร้างยากมากจนเกือบจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามุกจำไม่ผิดเหมือนทางฝั่งเอเชียเราโดยเฉพาะจีนมุกเคยได้ยินชื่อเรือมหาสมบัติของเจิ้งเหอลำนั้นก็ไม่ใช่เล่นๆเลยใช่ไหมคะมาถูกทางแล้วมุกนี่คือไม้ตายที่นักประวัติศาสตร์สายเอเชียมักจะเอามาค้ำยันเรื่องเรือโนอาห์เลยล่ะในช่วงต้นศตวรรษที่ 15 ยุคราชวงศ์หมิงแม่ทัพเจิงเหอหรือเซิ่งฮี่ได้นำกองเรือมหาสมบัติหรือเป่าฉวนออกล่องไปไกลถึงแอฟริกาซึ่งบันทึกระบุว่าเรือลำที่ใหญ่ที่สุดยาวถึง44 จางหรือประมาณ120 ถึง 140 เมตรโห
140 เมตร นั่นมันเกือบเท่าเรือโนอาห์เลยนะพี่ต้น แล้วเรือไม้ที่ใหญ่ขนาดนั้นเขาไม่แตกกลางทะเลเหรอคะ นี่แหละคือจุดที่น่าทึ่งครับมุก วิศวกรต่อเรือชาวจีนในยุคนั้นมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า bulkheads หรือการแบ่งห้องกั้นน้ำภายในลำเรือครับ เขาไม่ได้สร้างเรือเป็นโพรงกลวงๆแต่เขาใช้ผนังไม้หนาๆกั้นเป็นช่องๆเหมือนกล่องไม้หลายๆใบมาต่อกัน อ๋อ เหมือนถาดใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะ ต่อให้ช่องหนึ่งแตก น้ำก็ไม่ไหลไปท่วมช่องอื่น เรือก็ยังลอยอยู่ได้ เป๊ะเลย แถมผนังกั้นพวกนี้ยังทำหน้าที่เป็นคานแนวตั้งที่ช่วยพยุงให้ลำเรือไม่บิดตัวเวลาเจอคลื่นลมแรงด้วย ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำตอบของปริศนาเรือโนอาห์ก็ได้ ว่าโนอาห์อาจจะใช้โครงสร้างห้องกั้นแบบนี้ในการรักษาเสถียรภาพของเรือไม้ขนาดยักษ์ เห็นสารคดีบางที่บอกว่าบันทึกเรื่องเรือเจิ้งเหอ มันอาจจะเกินจริงไปหน่อยหรือเปล่าคะ เพราะนักวิทยาศาสตร์บางคนยังกังขาว่าเรือไม้ 140 เมตร จะคุมทิศทางยังไง เป็นประเด็นที่เถียงกันไม่จบครับมุก แต่นักโบราณคดีได้ไปขุดเจอแกนพวงมาลัยเรือ หรือรัดเดอร์โพสขนาดมหึมาที่อู่เรือหลงเจียงในเมืองหนานจิง ซึ่งมีความยาวถึง 11 เมตร ถ้าแกนพวงมาลัยยังใหญ่ขนาดนี้ลำเรือจริงก็ต้องใหญ่โตมหาศาลแน่นอนครับ ฟังแล้วมุกรู้สึกภูมิใจแทนคนเอเชียเลยนะคะเนี่ย แสดงว่าความเป็นไปไม่ได้ในตำนานโนอาห์จริง ๆ แล้วมนุษย์เราทำได้มาแล้วในประวัติศาสตร์จริง ใช่ครับ และการที่เจิงเหอสามารถคุมกองเรือที่มีเรือยักษ์แบบนี้เป็นร้อยๆลำล่องข้ามมหาสมุทรอินเดียได้ มันตอกย้ำว่าขนาดไม่ใช่ปัญหาหลัก ถ้าเรามีวิศวกรรมที่ดีพอ ๆ แบบนี้ถ้าใครบอกว่าเรือโนอาห์ยาว 150 เมตรเป็นเรื่องโม้ มุกจะเถียงกลับด้วยชื่อเจิ้งเหอทันทีเลยค่ะ ดีมากครับมุก แต่อย่าลืมนะว่าเรือโนอาห์ไม่มีพวงมาลัยและไม่ต้องทำความเร็วเหมือนเรือเจิงเหอ ความท้าทายมันจึงต่างกันไปคนละแบบ แต่ในแง่ของความยิ่งใหญ่ของโครงสร้าง ทั้งสองลำคือเครื่องพิสูจน์ถึงความทะเยอทะยานของมนุษย์อย่างที่สุดครับ แอบสงสัยนิดนึงค่ะพี่ต้น ถ้าทางจีนหรือโนอาห์ทำได้ ทำไมในประวัติศาสตร์ยุโรปยุคหลังๆ มุกถึงไม่ค่อยได้ยินเรื่องเรือไม้ที่ยาวระดับ 100 ถึง 150 เมตรเลยคะ เห็นมีแต่เรือเหล็กอย่างไททานิกไปเลย นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจมุก เพราะว่าฝั่งตะวันตกในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เขาพยายามจะฝืนขีดจำกัดของไม้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ มีตัวอย่างหนึ่งที่ดังมากคือเรือ HMS Victoria หรือเรือไม้ลำยักษ์อื่นๆ ในยุคศตวรรษที่ 19 ที่พยายามทำสถิติความยาว แล้วผลเป็นยังไงคะพี่ เขาเจอปัญหาอะไร ปัญหาหลักที่นักวิศวกรตะวันตกเจอคือสิ่งที่เรียกว่า structural integrity หรือความแข็งแรงเชิงโครงสร้างครับมุก เรือไม้ตะวันตกในยุคนั้นเน้นการต่อแบบโครงกระดูกหรือ ribs and plank ซึ่งพอยาวเกิน 90 เมตร ลำเรือจะเริ่มย้วยครับ เวลาเจอคลื่น ลำเรือจะบิดตัวจนตะปูหลุด และน้ำรั่วตามรอยต่อไม้ โห ขนาดมีเทคโนโลยีเครื่องจักรแล้วนั้นแล้วเรือที่พี่เคยบอกมุกล่ะคะ เรือ Great Eastern ที่เขาลือกันว่าลำใหญ่มากนั่นน่ะ อ๋อ สำหรับ Great Eastern ของวิศวกรชื่อดังอิสซัมบาดคิงดอมบรูเนลลำนั้น สุดท้ายเขาต้องตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้เหล็กทั้งลำแทนไม้เลยครับมุก เพราะเขารู้ดีว่าถ้าใช้ไม้ต่อเรือยาว 211 เมตรแบบนั้น เรือจะหักครึ่งตั้งแต่อยู่ในอู่แน่นอน อ้าว แสดงว่าถ้าเทียบกันแล้ว เทคโนโลยีการต่อเรือของเจิ้งเหอ หรือแม้แต่เรือโนอาห์ในตำนาน อาจจะก้าวหน้ากว่าฝั่งยุโรปยุคนั้นในบางแง่มุมหรือเปล่าคะ พี่มองว่ามันเป็นเรื่องของแนวคิดครับมุก ฝั่งตะวันตกพยายามใช้โครงสร้างไม้แบบเดิมมาขยายขนาดหรือ scale up ซึ่งมันมีเพดานของมัน แต่ฝั่งเอเชียใช้ระบบห้องกั้นน้ำหรือ bulkheads และโนอาห์ใช้ระบบกล่องปิดตายเคลือบยางมาต่อย ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาเรื่องแรงบิดได้ฉลาดกว่า มุกเริ่มเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนฝั่งหนึ่งพยายามต่อกระดูกงูให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ จนมันหัก แต่อีกฝั่งสร้างเป็นกล่องแข็งๆหลายกล่องมาต่อกัน ความแข็งแรงมันเลยผิดกันคนละชั้นเลยค่ะ ถูกต้องครับมุก ความล้มเหลวของเรือไม้ยักษ์ในยุโรปจึงเป็นหลักฐานชั้นดีว่า การจะสร้างเรือยาว 150 เมตรได้ คุณจะใช้วิธีต่อเรือแบบธรรมดาไม่ได้เด็ดขาด มันต้องใช้ภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนยังสงสัยว่า ถ้าโนอาห์ทำได้จริง เขาทำได้ยังไง ฟังแบบนี้แล้วมุกยิ่งรู้สึกว่าเรือโนอาห์ไม่ใช่แค่เรื่องปาฏิหาริย์แต่มันคือสุดยอดวิศวกรรมที่ถูกลืมเลือนไปพร้อมกับสายฝนหลังจากที่เราคุยกันมาเนี่ย ถึงแม้เราจะยังไม่มีหลักฐาน 100% ว่าซากเรืออยู่ที่ไหนกันแน่ แต่พี่ต้นคิดว่าความพยายามของมนุษย์ในการตามหามันเนี่ย มันสะท้อนอะไรในตัวเราคะ พี่ว่ามันคือการตามหารากเหง้าและความมั่นคงครับมุก
เรื่องของโนอาห์คือเรื่องของการรอดชีวิตจากวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดมนุษย์เราชอบที่จะรู้ว่าในอดีตมีคนที่เคยผ่านเรื่องยากๆมาได้และทิ้งร่องรอยไว้ให้เราเห็นว่าเราก็สามารถเริ่มใหม่ได้เสมอมุกชอบตรงนี้มากเลยค่ะเหมือนกับรุ้งกินน้ำหลังฝนตกที่เป็นสัญลักษณ์ว่าจะไม่มีน้ำท่วมโลกอีกมันคือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่จริงใช่ครับและการค้นหาก็ทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆเสมอทั้งเรื่องธรณีวิทยาเรื่องชั้นดินหรือแม้แต่การเรียนรู้ที่จะเคารพความเชื่อที่แตกต่างกันวันนี้จัดเต็มมากค่ะพี่ต้นมุกรู้สึกเหมือนได้ไปปีนเขาอารารัตเองเลยถึงแม้จะแค่นั่งอยู่ในห้องแอร์ก็เถอะนะคะสำหรับคุณผู้ฟังล่ะคะเชื่อไหมว่าเรือโนอาห์มีจริงหรือคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเพื่อสอนใจไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรปริศนานี้ก็จะยังคงอยู่ท้าทายนักสำรวจรุ่นต่อไปแน่นอนครับใครมีข้อมูลเด็ดๆหรือเคยไปเที่ยวตุรกีแล้วเห็นร่องรอยอะไรแปลกๆมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะใช่ค่ะแล้วอย่าลืมติดตาม QMM Podcast ในตอนหน้ามุกกับพี่ต้นจะพาไปไขปริศนาเรื่องไหนอีกห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพี่ต้นคะไปช่วยมุกยกโมเดลเรือกลับบ้านหน่อยค่ะหนักมาก ได้เลยครับมุกสวัสดีครับทุกคน